วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของคนกัมพูชามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นเรื่องราวที่นักวิจัยเขาได้เก็บบันทึกผลของแรงงานกัมพูชาที่ต้องทำงานหนักอยู่ในประเทศตัวเอง โดยเธอคนนี้ชื่อว่าจันเทีย เป็นแรงงานหญิงชาวกัมพูชาค่ะ ขณะที่สัมภาษณ์เธอกำลังลากพัดลมที่มีขนาดเท่าประตูบานใหญ่เอามาใช้ในห้อง ที่เธอบอกว่าแทบจะไม่มีอากาศถ่ายเทเลย ในสถานที่ที่เธอนั้นต้องไปทำงานทุกวัน โดยลมจากพัดลมตัวนี้แหละเป็นเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะช่วยบรรเทาความร้อนจากเตาเผาที่ดูแล้วเหมือนกับหลุมที่มีไฟลุกโชนสลัวๆมากกว่าเธอบอกว่าเหมือนกับต้องทำงานอยู่ในคุกที่กำลังมีไฟไหม้โดยจันเทียมีอายุ47ปีในปีนี้เธอกำลังเรียงอิฐซ้อนกันก่อนที่จะขนย้ายไปเก็บในโกดังจันเทียเล่าให้ฟังว่าเคยถามเจ้าของโรงงานว่าอยากจะขอพัดลมเพิ่มจะได้ไหมแต่เจ้าของเขาก็ไม่ให้เพราะทำให้เขาต้องเสียเงินเพิ่มและพัดลมที่จันเทียเขาใช้ทุกวันนี้ก็ส่งเสียงเอี๊ยดอาร์ตลอดเวลาตอนที่เธอนั้นเปิดใช้งานแม้ว่าจะทำงานได้แต่ลมที่ออกมาจากพัดลมตัวนี้ก็เบาเหลือเกินถ้าจะบอกว่าร้อนขนาดไหนเรียกว่าร้อนเกินไปที่คนทำงานทั่วไปจะอยู่ได้โดยกลุ่มนักวิจัยพยายามจะถามแล้วก็ค้นหาคำตอบจากเตาเผาที่ก่อขึ้นมาด้วยอิฐในกัมพูชาเป็นสถานที่ที่แรงงานต้องทำงานอย่างหนักในสภาพการทำงานที่เรียกว่าร้อนที่สุดในโลกเพราะว่ามีเชื้อเพลิงส่วนหนึ่งที่นำมาใช้กับเตาเผามาจากเศษเสื้อผ้าอุตสาหกรรมฟาสต์แฟชั่นโดยได้พูดคุยกับแรงงานหลายคนบอกว่าแต่ละวันพวกเขาจะต้องเสียเหงื่อในปริมาณที่มากจนรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ในอ่างน้ำร้อนซึ่งการเป็นลมระหว่างทำงานเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องปกติใครจะเป็นลมเมื่อไหร่ก็ได้พวกเขาเหมือนกับเกิดภาวะร่างกายขาดน้ำสามารถจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ไม่มีใครจะมาสนใจโดยบทความที่ได้เปิดเผยชิ้นนี้ชื่อของพวกเขาจะถูกเปลี่ยนไปทั้งหมดเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีปัญหากับนายจ้างโดยงานวิจัยที่ได้มีการศึกษาในครั้งนี้นักวิจัยก็พยายามจะบันทึกข้อมูลแล้วก็เค้นความจริงว่าการที่สัมผัสความร้อนจัดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพของแรงงานยังไงบ้างโดยมีเซ็นเซอร์พิเศษที่เอามาใช้เก็บบันทึกอุณหภูมิแกนกลางของแรงงานที่เข้าไปทำงานจำนวน30คนที่อยู่หน้าเตาเผาตลอดทั้ง1สัปดาห์ซึ่งอุณหภูมิแกนกลางเป็นอุณหภูมิที่อยู่ในส่วนลึกของร่างกายโดยการเก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์พบว่าแรงงานทุกคนมีภาวะเครียดจากความร้อนหรือที่เรียกว่า heat stress หมายถึงทุกๆคนจะมีอุณหภูมิแกนกลางสูงกว่า38องศาเซลเซียสซึ่งความร้อนในระดับนี้จะทำให้เกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้ปวดหัวแล้วก็เกิดอาการเหนื่อยล้าอย่างมากซึ่งโดยปกติแล้วช่วงอุณหภูมิของร่างกายคนเราจะอยู่ระหว่าง 36.1 ถึง 37.2 องศาเซลเซียสซึ่งร่างกายที่มีอุณหภูมิเกิน 38 ถือว่ามีอาการไข้โดยแรงงานบางคนมีข้อมูลแกนกลางสูงถึง 40 องศาเซลเซียสโดยความร้อนระดับนี้จะทำให้เกิดอาการฮีสโตรกหรือโรคลมแดดได้อาจจะทำให้เกิดอาการหมดสติจนถึงขั้นเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีโดยมีแรงงานเขมรคนหนึ่งได้กล่าวว่าเขาเคยมีภาวะหัวใจล้มเหลวจากการที่อยู่กับความร้อนแต่ว่าเขาก็กลับมาทำงานนี้อีกครั้งเพราะว่าเป็นเพียงอาชีพเดียวที่เขาสามารถทำได้โดยปัญหาจากความร้อนของเตาเผาที่ส่งผลกระทบยังสำทับด้วยปัญหาสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในประเทศกัมพูชาซึ่งเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วอุณหภูมิในกัมพูชานั้นทำสถิติร้อนอยู่สูงสุดที่ 41.6 องศาเซลเซียสโดยปีที่ถูกบันทึกว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดในขณะที่อุณหภูมิโลกนั้นสูงขึ้นแม้ว่าจะค่อยๆสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่ามีผลกระทบต่อความเป็นความตายของแรงงานที่ทำงานหน้าเตาเผานับหมื่นคนทั่วเอเชียและถัดมาในบ่ายวันหนึ่งอากาศก็ชื้นมากๆอยู่ในเขตชานเมืองกรุงพนมเปญซึ่งเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาด้านในของเตาเผาจันเทียก็กำลังเรียงก้อนอิฐด้วยสภาพที่แบบกำลังหายใจเหนื่อยหอบเธอบอกว่าสวมเสื้อผ้าที่คลุมร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้ามีเปิดก็แค่บริเวณลูกตาเท่านั้นเสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นเกราะป้องกันอย่างเดียวที่ป้องกันในการที่จะถูกความร้อนจากเตาเผาแล้วก็พวกฝุ่นถ้าอิฐมีความร้อนสูงเกินไปผิวของเธอก็จะเริ่มพองซึ่งเตาเผานั้นก่อขึ้นเป็นลักษณะกำแพงอิฐและก็ถูกฉาบให้ติดผนึกกันคนงานจะยืนอยู่ด้านนอกแล้วก็คอยเติมฟืนเข้าไปในเตาเผาเพื่อให้มีความร้อนเพียงพอ
ซึ่งโดยปกติแล้วอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 องศาเซลเซียสถึงจะทำให้อิฐดินเผาสามารถเซตตัวได้และเมื่ออิฐเซตตัวคนงานก็จะหยุดเติมฟืนหลังจากนั้นพอความร้อนลดลงคนงานก็จะต้องเข้าไปในเตาเผาโดยไม่ได้มีข้อมูลบอกว่าระดับอุณหภูมิเฉลี่ยในห้องเผาอิฐที่คนงานต้องเข้าไปทำงานนั้นต้องมีอุณหภูมิสูงแค่ไหนเพราะว่าเป็นเรื่องยากที่นักวิจัยจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปเก็บข้อมูลแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่ามีคนงานกี่คนที่ต้องล้มป่วยหรือว่ามีอาการที่ได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมที่ทำงานเช่นนั้นโดยมีผู้หญิงกัมพูชาคนหนึ่งบอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บจากการที่ถูกก้อนอิฐนั้นหล่นใส่ซึ่งจริงๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากไม่ได้แปลกอะไรเลยเพราะว่าหลายๆคนมักจะโดนอิฐที่มีความร้อนมากๆลวกมือแม้ว่าพวกเขาจะใส่ถุงมือแล้วก็ตามส่วนด้านนอกของเตาเผาได้มีแรงงานชาวกัมพูชาชื่อว่าโกศลกำลังโกยเศษผ้าที่มีพลาสติกแล้วก็ยางยืดปนอยู่เขาโยนพวกมันเข้าไปในประตูบานเล็กของเตาเผาก่อนจะรีบปิดหลังจากนั้นก็มีควันดำพุ่งออกมาจากรอยแตกของเตาเผาขณะที่ลูกๆของเขากำลังวิ่งอยู่ในบริเวณนั้นโกศลบอกว่าชินกับควันดำพวกนี้แล้วแทบจะไม่ได้สังเกตมันเลยด้วยซ้ำแต่ว่าคิดอย่างเดียวว่าต้องทำให้ไฟนั้นติดตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งเขากับภรรยาแบ่งกันดูแลบริเวณนี้ส่วนลูกๆและลูกของคนงานคนอื่นก็คลานเล่นอยู่บนกองถุงของเศษเสื้อผ้าที่มีรอยขาดซึ่งเป็นผลผลิตจากอุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่มีมูลค่ากว่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของประเทศกัมพูชาซึ่งการเอาเสื้อผ้ามาเผานั้นเป็นวิธีการแก้ปัญหาขจัดเศษผ้าที่ไม่ต้องการแล้วจากโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าที่มีมากกว่า 1,300 แห่งในกัมพูชาโดยมีรายงานวิชาการบ่งชี้ว่าพวกเศษผ้านี้มีสารพิษตกค้างไม่ว่าจะเป็นพวกสารฟอกขาวสารฟอร์มาลดีไฮด์แอมโมเนียรวมทั้งพวกโลหะหนัก PVC และเรซินที่ใช้ในกระบวนการย้อมผ้าและการพิมพ์ลวดลายต่างๆโดยในรายงานนั้นระบุว่าคนงานในโรงงานเผาอิฐต้องเจ็บป่วยจากอาการไมเกรนเป็นประจำและบางคนก็มีเลือดกำเดาไหลและยังมีอาการเจ็บป่วยอื่นๆอีกด้วยลูกสาวของโกศลตอนนี้อายุ3 ขวบผมของเธอพันกันเป็นก้อนจากฝุ่นต่างๆซึ่งแบรนด์เสื้อผ้าในชาติตะวันตกส่วนมากจะมีมาตรการอยู่สถานการณ์แบบนี้อย่างเข้มงวดโดยโฆษกของดิสนีย์ได้แจ้งว่าทางบริษัทกำลังสอบสวนหลังจากมีรายงานกล่าวหาว่าดิสนีย์นั้นใช้แรงงานในกระบวนการผลิตที่ไม่เหมาะสมนอกจากนี้ยังมีแบรนด์สินค้าแฟชั่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้ายี่ห้อคลาร์ก H&M ซึ่งทางบริษัทคลาร์กได้ออกมาเรียกร้องให้กระทรวงสิ่งแวดล้อมของกัมพูชาสอบสวนเรื่องนี้และยังเชิญบริษัทอื่นที่ได้รับผลกระทบมาหารือร่วมกันเกี่ยวกับมาตรการที่เหมาะสมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกัมพูชาเพื่อที่จะขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนทางด้าน H&M ก็บอกว่าทางบริษัทได้รับทราบปัญหาในกัมพูชาแล้วแต่ยืนยันว่า H&M มีแนวปฏิบัติในการกำจัดของเสียที่เหลือทิ้งจากการผลิตเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเศษผ้าที่เหลือนั้นไม่ได้ถูกนำไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานหรือว่าถูกส่งไปฝังกลบและหลังจากคุยกับโกศลและจันเทียทั้งคู่บอกว่าไม่สามารถเลิกทำงานนี้ได้อย่างจันเทียเธอเคยเป็นชาวนาปลูกข้าวแต่ว่าฝนตกน้อยแล้วก็ไม่สม่ำเสมอทำให้เธอนั้นยากที่จะได้ผลผลิตจากข้าวที่ปลูกเพราะว่ากู้เงินมาจำนวนมากพอเกี่ยวข้าวได้น้อยและพอได้น้อยหลายๆรอบก็จบด้วยการเป็นหนี้มหาศาลสุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานเข้ามาในกรุงพนมเปญหวังว่าจะมารับจ้างเพื่อหาเงินไปใช้หนี้โดยนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นในกัมพูชาโดยประชากรวัยผู้ใหญ่ของกัมพูชากว่า10 ล้านคนเป็นลูกหนี้อย่างน้อยประมาณ2 ล้านคนแล้วก็มีหนี้เฉลี่ยรายละประมาณ 3,320 ดอลลาร์สหรัฐและนอกจากนั้นจันเทียยังบอกอีกว่าหากเลิกทำงานนี้ก็กลัวว่าจะต้องถูกจับเพราะว่าไม่มีเงินใช้หนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ค่าจ้างที่จันเทียได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 เรียวกัมพูชาหรือประมาณ88 บาทต่อกองอิฐประมาณ500 ก้อนซึ่งค่าจ้างเท่านี้เธอต้องใช้จ่ายเป็นค่าอาหารค่าไฟและค่าน้ำโดยบ้านของเธอคือเพิงกระท่อมที่อยู่ใกล้ๆกับเตาเผาอิฐซึ่งปัจจุบันนี้แม้จะผ่านไปหลายปีแต่จันเทียก็ยังคืนหนี้เจ้าของไม่หมดและยังบอกอีกว่าหนี้สินของเธอมีแต่จะเพิ่มมากขึ้น